นาข้าวป่าบนคณาป่าในเมืองป่ารอบบ้านป่ารอบสวนป่าซึ่งมีความสุขป่าซึ่งมีธรรมชาติเป็นตัวให้เห็นว่ามนุษย์กับธรรมชาติอยู่ด้วยกันได้มนุษย์กับความร่มรื่นชื่นใจอยู่กับกันดูด้วยกันได้มนุษย์สามารถใช้ระบบธรรมชาติมาเป็นหลักประกันหลักทรัพย์หลักทรัพย์แห่งทางธุรกิจหลักทรัพย์แห่งความสุขก็คือความสุขทางสังคมทางการเมืองทางสิ่งแวดล้อมอนาคตของเราอนาคตของโลกอนาคตของชาติอนาคตของระบบธรรมชาติอยู่ในมือเราขอพี่น้องโคกน้องนาคนบ้านต้นไม้คนปลูกชอบปลูกต้นไม้คนรักต้นไม้มีความสุขในการสร้างป่าป่าแห่งความร่มรื่นชื่นใจป่าแห่งความมั่งคั่งยั่งยืนป่าแห่งทรัพย์แห่งสุขและป่าแห่งประโยชน์สุขขอให้มีความสุขในการปลูกต้นไม้ครับ